เปิดรักใหม่พลอยหอวังช้ำรักเก่าไม่นานมีใหม่ทันควันพ้นรักซ้ำซากมีใหม่แจแปนอินเลิฟพลอยหอวังรัวช็อตหวานเตวงทรีแมนดาวชัดเจนแล้วว่าไม่โสดสำหรับสาวพลอยหอวังเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวหวานใจคนใหม่หนุ่มนักดนตรีอย่างเตมือกลองวงทรีแมนดาวหลังจากที่ปล่อยรูปคู่แก้มแนบแก้มตอนขึ้นเครื่องบินให้เห็นไปแล้วทันทีที่ถึงญี่ปุ่นพลอยหอวังก็จัดภาพหวานให้เห็นกันแบบรัวๆกันไปเลยเรียกว่ากำลังอินเลิฟและเสิร์ฟความฟินให้แฟนๆได้เห็นกันด้วยแบบไม่มียั้งช็อตภาพคู่พลอยเตที่บอกเลยว่าทริปนี้คนโสดไม่มีที่ยืนแล้วแค่ดูก็ยังยิ้มตามไปด้วยความรักครั้งนี้ของพลอยหอวังชุ่มฉ่ำหัวใจกลับมาสดใสเหลือเกินจ้าเรียกว่าเป็นฟ้าหลังฝนจริงๆสำหรับสาวสุดชิคอย่างพลอยหอวังหลังจากความรักครั้งเก่าที่จบไม่สวยเท่าไหร่